การแหวกว่ายในสายน้ำหรือทะเลสาบอันเย็นฉ่ำและใสราวกับกระจกจนกระทั่งมองเห็นฝูงปลาอยู่ใกล้ๆนั้นก็คงจะเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาแต่สำหรับแหล่งน้ำบางแห่งแล้วการทำเช่นนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นการฆ่าตัวตายเนื่องจากภายใต้ผืนน้ำที่ดูสวยกลับมีอันตรายอันถึงแก่ชีวิตซ่อนอยู่ซึ่งสาเหตุของการอันตรายนั้นคือสิ่งใดเช่นหาคำตอบได้ใน7แหล่งน้ำอันตรายครับ 1. Jacob's Well Jacob's Well มีลักษณะเป็นเหมือนกับหลุมดำที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำใสซึ่งนักท่องเที่ยวและผู้ที่นิยมการดำน้ำก็มักจะมาดำน้ำที่นี่เพื่อที่จะลงไปที่ก้นบ่อแต่สิ่งนี้กลับกลายเป็นการดำน้ำครั้งสุดท้ายของนักดำน้ำหลายคนเนื่องจากความสลับซับซ้อนของเส้นทางจึงทำให้บุคคลเหล่านั้นหลงทางอยู่ในอุโมงค์น้ำจนกระทั่งเสียชีวิตเนื่องจากออกซิเจนหมดลงบ่อน้ำ Jacob's Well ถูกค้นพบเมื่อปี 1850 อยู่ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกามีความกว้างที่ปากบ่อประมาณ 3.7 เมตรและมีปริมาณน้ำประมาณ 10,000 แกลลอนต่อวินาทีไหลผ่านที่ปากบ่อและมีความลึกประมาณ 1,400 เมตรโดยมีการแยกย่อยไปยังถ้ำอีก 4 ถ้ำแรกนั้นจะอยู่ที่ความลึก 9 เมตรซึ่งนักว่ายน้ำที่แข็งแรงก็สามารถดำน้ำลงไปชมความงามได้ส่วนถ้ำที่ 2 และ 3 นั้นจะอยู่ที่ความลึกประมาณ 24.3 เมตรโดยมีทางเดินเชื่อมต่อถ้ำทั้ง2เข้าด้วยกันและต้องเป็นนักดำน้ำที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญเท่านั้นจึงจะสามารถดำน้ำลงมาที่ระดับความลึกนี้ได้อย่างปลอดภัยส่วนถ้ำที่ 4 นั้นมีความซับซ้อนของเส้นทางมากจนกระทั่งต้องเป็นผู้ที่ดำน้ำได้อย่างเชี่ยวชาญเท่านั้นจึงจะสามารถดำน้ำลงไปได้มีนักดำน้ำเสียชีวิตอยู่ที่ Jacob's Well มากกว่า 300 ศพเนื่องจากหลงทางอยู่ในถ้ำใต้น้ำจนกระทั่งต้องมีการติดป้ายเตือนถึงอันตรายจากการดำน้ำโดยขาดประสบการณ์แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีนักดำน้ำที่นิยมไปดำน้ำที่ Jacob's Well อยู่โดยตลอดแม้ว่าอาจจะมีอันตรายรอพวกเขาอยู่ก็ตาม 2. ทะเลสาบเนตรอนทะเลสาบเนตรอนอยู่ทางตอนเหนือของประเทศแทนซาเนียติดกับประเทศเคนยาทะเลสาบเนตรอนเป็นแหล่งรับน้ำจากแม่น้ำ Southern Evazoniro ของเคนยามีระดับความลึกแตกต่างกันไปตามภูมิประเทศแต่ถึงอย่างนั้นบริเวณที่ลึกที่สุดนั้นก็มีความลึกไม่ถึง 3 เมตรเนื่องจากน้ำในทะเลสาบนี้จะระเหยไปอย่างรวดเร็วทำให้มีเกลือและแร่ธาตุเนตรอนตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากน้ำในทะเลสาบมีความเป็นด่างอยู่ที่ 9-10.5 ทำให้มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนมากเหมือนกับแอมโมเนียส่วนอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 60 องศาเซลเซียสดังนั้นแม้ทะเลสาบนี้จะมีสีแดงสวยแต่ความสวยนั้นก็เต็มไปด้วยอันตรายอย่างยิ่งเนื่องจากความเป็นด่างของน้ำที่สูงมากนั้นสามารถเผาไหม้ผิวหนังและเนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตที่ตกลงมาในน้ำได้อย่างง่ายดายส่วนสาเหตุที่ทะเลสาบเนตรอนมีสภาพที่อันตรายมากเช่นนี้ก็เนื่องมาจากมันอยู่ใกล้กับภูเขาไฟโอดอนโยเลนไกที่ยังคงมีพลังอยู่ทำให้ลาวาชนิดพิเศษที่เป็นส่วนผสมของโซเดียมกับโพแทสเซียมคาร์บอเนตซึ่งเรียกรวมๆกันว่าเนโตรคาร์บอเนตหรือเนตรอนไหลออกมาและเมื่อฝนตกลงมาก็ชะให้เนตรอนไหลลงไปรวมกันในทะเลสาบจนกระทั่งมีสภาพความเป็นด่างเข้มข้นดังเช่นทุกวันนี้แม้ว่าทะเลสาบเนตรอนจะเป็นสถานที่อันตรายก็ตามแต่ก็มีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่สามารถอยู่รอดได้ในทะเลสาบแห่งนี้ซึ่งก็คือแบคทีเรียฮาโลฟิลและไซยาโนแบคทีเรียที่มีสีแดงส่วนสิ่งมีชีวิตอีกชนิดที่ดำรงชีพด้วยการกินแบคทีเรียทั้ง2ชนิดนี้ก็คือนกฟลามิงโกดังนั้นแล้วสาเหตุที่นกฟลามิงโกมีสีแดงก็เกิดจากการกินแบคทีเรียทั้ง2ชนิดนี้เข้าไปนั่นเอง 3. ทะเลสาบคิวูทะเลสาบคิวูมีเนื้อที่ประมาณ 2,700 ตารางกิโลเมตรและจุดที่ลึกที่สุดนั้นมีความลึกมากถึง 420 เมตรทะเลสาบนี้อยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างประเทศคองโกกับรวันดาแม้ว่าจะมีความสวยงามทั้งสายน้ำใสและมีพื้นที่ป่าไม้อันเขียวชอุ่มโดยรอบแต่ในความสวยงามนี้ก็กลับมีอันตรายอันร้ายแรงแอบแฝงอยู่เช่นกันจนกระทั่งมันได้รับการตั้งสมญานามว่าคิลเลอร์เลคหรือทะเลสาบนักฆ่าความอันตรายของทะเลสาบคิวูก็คือมันสามารถระเบิดได้เนื่องจากว่าที่ก้นทะเลสาบนั้นมีก๊าซมีเทนสะสมอยู่มากถึง 55,000 ล้านตันรวมถึงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกเป็นจำนวนมากด้วยหากเกิดการระเบิดขึ้นที่ทะเลสาบคิวูจะมีประชากรจำนวนประมาณ 2 ล้านคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบทะเลสาบเสียชีวิตซึ่งก็เป็นโชคดีที่ว่าทะเลสาบคิวูยังไม่เคยระเบิดนอกจากนั้นทางรัฐบาลของคองโกกับรวันดา
ก็ยังได้ร่วมทุนกับบริษัทสัญชาติอเมริกันในการนำก๊าซมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ในทะเลสาบคิวูไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าอีกด้วยนับได้ว่าเป็นการพลิกผันสิ่งที่อันตรายให้กลายไปเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ได้อย่างน่าชื่นชม 4. ช่องแคบเดรกช่องแคบเดรกอยู่ที่ระหว่างปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้กับทวีปแอนตาร์กติกาโดยตั้งชื่อตามนักสำรวจชาวอังกฤษที่ชื่อว่าเซอร์ฟรานซิสเดรกซึ่งค้นพบช่องแคบนี้ในศตวรรษที่ 16 แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีนักประวัติศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งกล่าวว่าผู้ที่ค้นพบช่องแคบเดรกเป็นคนแรกไม่ใช่เดรกแต่เป็นกะลาสีชาวสเปนที่ชื่อว่าฟรานซิสโกเดอโฮเซสบริเวณช่องแคบเดรกนั้นเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆโดยเฉพาะคลื่นลมที่รุนแรงเนื่องจากภูมิประเทศของทวีปแอนตาร์กติกานั้นค่อนข้างเรียบกระแสลมจึงพัดกระหน่ำเข้าใส่ช่องแคบเดรกได้อย่างเต็มที่โดยไม่มีภูเขาหรือที่ดอนที่รับแรงปะทะของสายลมเลยส่วนคลื่นก็ยกตัวขึ้นสูงแล้วฟาดเข้าใส่เรือที่ผ่านเข้ามาในช่องแคบนี้ซึ่งก็เคยมีนักเดินเรือกล่าวเอาไว้ว่าเคยเห็นคลื่นบางลูกที่มีความสูงถึง64 ฟุตอีกด้วยความโหดร้ายของช่องแคบเดรกทำให้มีเรือมาอับปางที่นี่มากกว่า800 ลำแล้วพร้อมกับฆ่าชีวิตของลูกเรือไปอีกเป็นจำนวนมาก 5. ทะเลสาบเดือด Boiling Lake ทะเลสาบเดือดหรือ Boiling Lake ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1870 มีลักษณะเป็นบ่อไอเดือดหรือพุก๊าซที่เกิดจากการมีน้ำท่วมขังลงไปในหลุมเปลือกโลกซึ่งอยู่ใกล้กับชั้นของแมกมาร้อนทะเลสาบแห่งนี้อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติมอนทรอยส์พิตอนประเทศโดมินิกามีความกว้างประมาณ60 เมตรและลึกมากกว่า59 เมตรอุณหภูมิของน้ำอยู่ที่ประมาณ 82-91.5 องศาเซลเซียสแต่อุณหภูมิที่สูงที่สุดนั้นก็ยังไม่มีใครสามารถวัดได้ระดับน้ำในทะเลสาบเดือดมีการปรับตัวขึ้นลงอยู่โดยตลอดแต่ในเดือนมิถุนายนปี 2006 ก็มีเหตุการณ์อันแปลกประหลาดเกิดขึ้นกล่าวคือน้ำในทะเลสาบแห่งนี้กลับแห้งขอดไปทั้งหมดจนกระทั่งเมื่อถึงเดือนมกราคมปี 2007 น้ำในทะเลสาบก็กลับมาและอยู่ในสภาพเดือดเช่นเดิม 6. หลุมยักษ์สีน้ำเงินหลุมยักษ์สีน้ำเงินเป็นหลุมยุบทางทะเลขนาดยักษ์อยู่ที่นอกชายฝั่งของประเทศเบลิสใกล้กับไลท์เฮาส์ลีฟซึ่งเป็นเกาะปะการังขนาดเล็กอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่70 กิโลเมตรปากหลุมมีลักษณะเป็นวงกลมกว้างประมาณ318 เมตรและมีความลึกประมาณ124 เมตรในสมัยโบราณหลุมยักษ์สีน้ำเงินนี้เคยเป็นเพียงถ้ำหินที่อยู่บนเกาะปะการังแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปน้ำในมหาสมุทรก็เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งจนกระทั่งในที่สุดก็ท่วมเข้าไปในถ้ำนี้และเมื่อน้ำซอกกร่อนอยู่นับแสนปีจึงกลายมาเป็นหลุมยักษ์สีน้ำเงินเช่นนี้ความสวยงามของหลุมยักษ์สีน้ำเงินดึงดูดให้นักดำน้ำหลายคนเดินทางมาดำน้ำและสัมผัสกับความงามของปะการังและธรรมชาติใต้น้ำรวมถึงหินงอกหินย้อยโบราณที่มีที่มาตั้งแต่เมื่อครั้งที่หลุมนี้ยังเป็นถ้ำอยู่บนบกแต่ก็มีผู้ทิ้งชีวิตไว้ที่หลุมยักษ์แห่งนี้เช่นกันเนื่องจากว่าหลงทางอยู่ที่ใต้น้ำจนกระทั่งออกซิเจนหมดลงแม้ว่าจะมีอันตรายแฝงอยู่ในความงามของหลุมยักษ์สีน้ำเงินนี้ก็ตามแต่องค์การยูเนสโกก็ประกาศให้หลุมยักษ์สีน้ำเงิน Great Blue Hole เป็นมรดกโลก 7. ทะเลสาบมิชิแกนทะเลสาบมิชิแกนเป็นหนึ่งในทะเลสาบทั้ง5หรือ Great Lake ในทวีปอเมริกาเหนือแม้ว่าจะมีลักษณะทางภูมิประเทศและธรรมชาติที่คล้ายกับทะเลสาบอีก4แห่งก็ตามแต่ทะเลสาบมิชิแกนก็ยังมีเรื่องราวอันลึกลับซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำอันกว้างใหญ่ด้วยนอกจากสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่มีเรือและเครื่องบินสูญหายไปแล้วที่ทะเลสาบมิชิแกนก็มีส่วนที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมิชิแกนเช่นกันโดยพื้นที่ของสามเหลี่ยมมิชิแกนเริ่มต้นตั้งแต่ลูดิงตันไปถึงท่าเรือเบนตันรัฐมิชิแกนและแมนิโทวอล์กรัฐวิสคอนซินซึ่งเมื่อลากเส้นต่อกันแล้วก็จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยในพื้นที่ของสามเหลี่ยมมิชิแกนก็มีการสูญหายของคนและเรือเช่นกันเรื่องอันลึกลับของสามเหลี่ยมมิชิแกนนั้นเริ่มต้นขึ้นในปี 1891 โดยเรือใบที่ชื่อว่าโทมัสฮูมซึ่งเดินทางข้ามทะเลสาบเพื่อเก็บฟืนเกิดสูญหายไปอย่างเป็นปริศนาพร้อมด้วยลูกเรืออีก7 คนซึ่งแม้ว่าจะมีการค้นหาเพียงใดก็ตามแต่ก็ไม่พบกับซากเรือหรือศพของลูกเรือเลยต่อมาก็มีการหายสาบสูญไปอย่างประหลาดของกัปตันจอร์จดอนเนอร์ในขณะที่กำลังพักผ่อนอยู่ภายในห้องบนเรือแม้ว่าจะมีการสูญหายของพาหนะต่างๆอีกหลายครั้งที่ทะเลสาบมิชิแกนแต่เหตุการณ์ที่น่าจะเป็นการสูญเสียอันเป็นปริศนาครั้งใหญ่ที่สุดก็คือ
การสูญหายไปของเครื่องบินของสายการบิน Northwest เที่ยวบินที่ 2501 ในปี 1950 จนกระทั่งในทุกวันนี้ก็ยังไม่พบซากและสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งใหญ่ครั้งนี้เลยครับธรรมชาติสร้างสรรค์ทั้งสิ่งที่สวยงามและน่าหวาดกลัวขึ้นมาพร้อมๆกันซึ่งบางเรื่องก็สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์หากแต่ในบางเรื่องนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอันดำมืดที่ผืนน้ำได้กุมความลับเอาไว้อย่างเหนียวแน่น